นี้เราจะขึ้นรถกลับมากรุงเทพแล้ว ไปเร็วไปเร็วเข้าเร็วเลยเข้าเร็วเลยมันปิดเลย Doors are closing. ที่สถานีถึงสถานีแล้วปะจะไปต่อ ฮะ ต้องต่อปะต้องลง อันนี้ แล้วก็ต้องไปต่ออีก แล้วก็นั่งไปจุดหนึ่งสถานี Next station, Kallang. ตอนเช้าคนไปทำงานหมดแล้วฮะเหลือน้อยแล้วธรรมดาตอนเช้าขึ้นไม่ได้เลยแน่นเปี้ยไม่มีที่นั่งไงคุณหญิงก็หลักร้อยนี่ไม่เคยไม่ต้องหมดจำเอาไว้เป็นบทเรียน อุ้ยจน ก็เหมือนกันคู่หนึ่ง4,000 5,000จะซื้อที่ต่างถามดูในสมัยก่อนจะใส่จะ100อย่างเงี้ย Doors are closing. ทำงานก่อนไม่ต่างกันซื้อรองเท้าคู่ถามลุงป้าเนี่ยถามลุงกับลุงนะถามทำงานรอดหนองว่าหอยจะได้รองเท้าใส่จนขาดนะถามลุงค่อยเอาตังค์ไปซื้อจริงถามลุงในลุงยืนอยู่เนี่ยโอ้เลยเท้าคู่ Next station, Aljunied. ช่วยขายของจนรองเท้าขาดแล้วก็เอาตังค์ไปซื้อเจ๊รองเท้าพี่จำได้ปะเป็นเจ๊รองเท้า If you see any suspicious-looking person มี or มีเจ๊ article ขายรองเท้าอีกคนนะ on our staff, or press the emergency communication button located at the side of the train ช่วงป้า doors. มาเลยถามอยากพูดอะไรถามขนาดนี้ไม่เห็นว่าพูด4-5,000ที่จะซื้ออย่างเงี้ยไม่มีด้วยไม่มี4,000-5,000ดูแลรักษาให้ดีไม่ใช่ว่าสมัยก่อนไม่ใช่ว่าขนาดนี้เดี๋ยวนี้เขาพอมีฐานะด้วยฐานะได้อะไรสมัยก่อนใส่ขาดแล้วใส่ขาดแล้วซื้อมาใส่แถวนี้ก็ตึกน้อยหน่อยฮะจะไปแถวเขตเที่ยวนู่นโอ้โหตึกแต่ละที่สูงมาก Aljunied. Aljunied. นี่ครับตอนเช้านี่ก็สายแล้วไง Doors เว are ลาเข้าไป closing. เที่ยงแล้วเที่ยง20ที่นี่นะบ้านเรา5 โมงครึ่ง Next station. แม่อิ่มที่หายต้องไปเจอบนเครื่องอีกอะ Change at the บน next เครื่อง station. บนเครื่องซัดไม่ลงอีก Next
ขับรถไปขึ้นภูเขาแม่งบนยานกินลำบากที่หายอะไรอย่างเงี้ยเอาอย่างเงี้ย ใช่ลูกฟ้าบอกว่าให้คุณนั่งรถขึ้นไปบนภูเขานั่ง6 ชั่วโมงเพื่อจะได้ แม่งควรจะจอดรถหาที่อะไรกินได้โคตรลำบากที่เดิมของกินนี่แหละ อร่อยกันเลยได้แถวนี้คนอยู่แล้วนี่นะ นะฮะจะคิดจะเที่ยวแล้วนี่เสียตังค์เที่ยว Paya Lebar. Change at this station for the Circle Line. Paya Lebar. ลูกน้ำที่ดิบเขาอยู่ไหนไปเรียน Doors are closing. ใช่เขาคูว่า ผู้นี้ของโกมอยากจะบอกเรื่องจากจาก เดอะมอลล์ เซ็นทรัล มอลล์ราคา เซ็นทรัล Next เชียงราย station, Eunos. ก็จำได้เซ็นทรัลเชียงรายป่ะผมเนี่ยทำไปทำมา ใช่ เซ็นทรัลเชียงรายใช่ป่ะเนี่ย ร้านโซดา ท่านสุดาร้านสุดาท่านเชียงรายใช่ไหมประมาณ 2,000 กว่าบาท ก็ผสมให้กว่า ไม่รู้ว่า1,000 กว่า 2,000 ประมาณนี้ร้านจำได้ รุ่นนี้พันไม่มีเกียร์2,000 ขึ้น โอ้ยหอยโฟนี่ใส่เท้าสุดพัน4,000 3,000 ตลอดเลย พี่จะไปเรียนตอนนี้ไม่หายร้านของแล้วสายทางสายไม่เสียดายเลยหายไปเนี่ยเสียดายใส่จนไม่ขาดคาตีไม่เสียดายนะถือว่าใช้คุ้มแต่มึงซื้อมาแล้วที่มึงหายเนี่ยคุ้ม แต่พูดเรื่องหลายปีนะใส่กัน ถ้ามันไม่หายนะพี่ถ้ามันไม่หายเท่าไหร่ปี มี4 ปีขึ้นเนี่ยถึงใส่อยู่เนี่ย 5 ปี 5 ปีอะไร Doors are closing. อ๋อกางเกงในอยู่ข้างนอกเปล่ามองนี้สุดน่ะเหลือแค่4 สถานี5 สถานี สุดเลยเหรอ เราก็ไปลงไอ้เนี่ยอีก2 สถานีลงอีก3 สถานีสถานีลงนั้น ลงแล้วไปที่3อ่ะ Sunday Formulayo Minggal Marathon Dayusi Himalaya Palagan yang memperlukan அல்லது ரயில் கட்டணங்களுக்கு வாகனத்திற்கு அவசர தொடர்பு காரணமாக ย่านคนอยู่ใช่ป่ะเวลาเขาจะเข้าไปออกไปไหนแค่ เราไปมาเรื่อยๆประมาณ บ้านเดียวนี่จะเห็นในบ้านเหมือนเป็นหลังอ่ะ 3-4 สถานี แล้วมีบ้านเป็น ถึงสนามบิน แค่บ้านเดียว Kembangan อยากให้คนโตไปดูนะ Kembangan ทำบ้านแบบ Doors are closing.
เดียวนะไอ้โอ้ลงนี่ ลงล่างนะทำไงอ่ะ ลงไปต่อไอ้นั่นไงเข้าสายสุด 3อ่ะ ไม่น่าพูดเลย อะไรอ่ะต้องมีหัว เสบียง อ๋อมึงมีจริง เสบียง ๆมันที่จริงมึงมาตูนตอนกลับนี่ไม่ถูกหลักแล้วไม่ถูกหลักก็เพราะว่าเดี๋ยวเรานั่งเครื่องก็มีแค่กินอีก มีเรื่องสนุกก่อนกลับเนี่ยทะเลาะกับร้านขายข้าวแม่งจะคิดตังค่าน้ำแก้วละ50 บาท นี่ครับ ลืม นะคุณหญิงอ้อฮะกินข้าวทั้งหมด4 จานนะ ก็มีกระติกน้ำตั้งไว้ให้เขานึกว่าน้ำฟรีฮะไปกินเข้าไป50 บาทฮะ ได้หมดทุกโดนอ่ะเถียงคนไทยนั่นแหละเถียงอ่ะ กินน้ำฟรีกินน้ำฟรี ก็ไม่หลุดหลุดเฟรมนะ ไม่ได้กินน้ำ จะกินน้ำฟรีกินน้ำฟรี เฟรมหลุดเฟรม สรุปนะพี่แม่งไม่มีอะไรฟรีเลยเสียตังค์หมด เสียตังค์ทุกอย่าง เถียงไม่ยอม เดี๋ยวพบเอวอ่านป้ายไม่ได้ โดนยับอีกอันนี้เหรอไปอันนี้ต่อ เฮ้ยใช่นี้ป่าวะ เฮ้ยปิดแล้ว ไม่ทันแล้วหลายคน ไม่ทันหลายคนมันหลายคนเนี่ยกระเป๋า ลำสุดท้ายแล้ว มันใช่ ไปสนามบินแล้ว ฮะ ไปสนามบิน อันนี้เราไป ลำสุดท้ายไหนบ้าง ไม่ลำสุดท้ายหมายถึงว่าวิ่งเส้นสุดท้าย เออใช่เนี่ยมันจะถึงสนามบินแล้ว ชายไง เออ ปกติอะถ้าเกิดเราตกใจใช่ป่ะ อืม แม่งแย่คิดตังค์ก็วิ่งควักให้มันเลยไงใช่ป่ะแบบว่าเฮ้ยไม่ยอมกินข้าวยังไงไม่ได้กินน้ำเลยน้ำเนี่ยเขียนขายเขียนมันเป็นไทยนั่นแหละไอคนที่คิดตังค์มันไม่มีบิน เออ ถ้ามีบินอะเราต้องจ่ายนี่มันไม่มีบินเป็นคิดลอยไงมันก็ทำหน้างงๆแล้วมันก็อ้ออะ เออ คิดเสียตังค์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่ยอม บอกแบบบ้านกูเงี้ยเลยถ้ามึงเอากระป๋องตั้งเงี้ยเลยน้ำฟรีนะโว้ย ของตั้งคือว่ามีน้ำแข็งมีแก้วนะฟรีค่ะ เออ ดูเดินหลัง จุก ป้าเห็นแล้วยังเขียนด้วยเหรออุ้ยพัดลมยักษ์ ไม่ได้ โอ้ดูพัดลมไหมพัดลมตัวใหญ่ฮะ พัดลมยักษ์ พัดลมแจ๋วเลยเฮ้ยขนาดเล็กๆขนาดนี้มันยังเย็นขนาดนี้นะ ทำไมมันเย็นขนาดนี้ ค่อยๆเองนะหมุนค่อยๆเองนะแต่ว่าโอ้โหนี่อย่างกับลมไม่นั่นเลยอ่ะฮะพัดลมโอ้โหแจ๋วเว้ยอืมนี่ตอนนี้รถว่าง เดินดูหน่อยสถานีจากนี้ขึ้นไม่ทันรถฮะรีบรถไป เราต้องไม่ผัดคืนนะที่จะนั่งนะ นั่งรองก่อน ที่ตังค์ก็แบบแล้วมันคืน นี่เสื้อผ้าพี่